8สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณเป็น introvert ข้อที่1คุณชาร์จพลังงานด้วยการอยู่คนเดียวข้อที่2คุณเงียบมากเวลาอยู่กับคนที่ไม่รู้จักแต่จะแสดงออกอย่างเต็มที่เมื่ออยู่กับคนที่ไว้ใจข้อที่3คุณชอบมีเพื่อนสนิทแค่ไม่กี่คนมากกว่าที่จะมีคนรู้จักมากมายข้อที่4คุณมีความฝันมากมายและมีเรื่องคุ้นคิดในใจตลอดเวลาข้อที่5คุณชอบอยู่บ้านมากกว่าไปงานปาร์ตี้หรือออกงานสังคมข้อที่6คุณชอบวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองข้อที่7คุณจะไม่ค่อยมีสมาธิเมื่ออยู่ในสภาพแวดล้อมที่เสียงดังข้อที่8คุณรู้สึกเบื่อกับการพูดคุยเรื่อยเปื่อยคุณชอบการสนทนาที่ลึกซึ้งและมีความหมาย